จากคำแนะนำของเพื่อนๆในคลิป Air Peltier ผมจึงเอา Air Peltier มาใส่พัดลมไอเย็นโหมดโคตรคูลนี้เป็นการทำน้ำให้เย็นด้วยแผ่นเพลเทียร์และจ่ายให้ไหลลงแผงกระดาษตามระบบเดิมในการทดสอบอากาศปกติอุณหภูมิ36องศาเซลเซียสเมื่อเปิดโหมดคูลธรรมดาอุณหภูมิลดลงไป5องศาอย่างรวดเร็วและเมื่อเราเปิดโหมดโคตรคูลอุณหภูมิไม่มีการเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับต้องรอประมาณครึ่งชั่วโมงจะเย็นขึ้นอีก 2-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดที่ทำได้คือ27องศาเซลเซียสโหมดโคตรคูลนี้เป็นการรักษาอุณหภูมิน้ำไม่ให้ร้อนขึ้นนะครับแต่พัดลมไอเย็นนี้มีการปล่อยความชื้นสูง
ควรอยู่ในที่ถ่ายเทอากาศได้ดีถ้าเป็นห้องก็ให้เปิดหน้าต่างนะครับอย่างผมนำมาใช้เป่าในห้องทำงานที่มีระบบระบายอากาศถ่ายเทดีพอสมควรนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ฝากบอกที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อเป็นความรู้ความคิดดีๆแก่ผมและเพื่อนๆท่านอื่นได้นำไปพัฒนาต่อไป HJ สารพัดสร้างเย็นแต่ระวังความชื้นนะครับสวัสดีครับ